สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันมั่งเนาะพามาชมสวนน้อยๆของเราจ้านี่หลายๆอย่างเปิดป่าไปหมดเลยไม่มีระเบียบเลยจ้าต้นทุเรียนจ้าต้นทุเรียนเพื่อนๆแต่ว่ามันยังไม่ออกลูกนะคะนี่มีซุ้มไก่ด้วยนะอืมชมเพลินๆไปก่อนค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะไปเอาคลิปอะไรมาให้ดูแล้วเนี่ยต้นทุเรียนจ้านี่แล้วก็มีสระเอาไว้ปล่อยปลาด้วยนะเพื่อนๆนี่จากต้นทุเรียนก็งามอยู่นะนี่มีสระด้วยเอาไว้ปล่อยปลาดูเพลินๆไปก่อนนะคะเพื่อนๆเอาไว้เดี๋ยวจะไปหาคลิปดีๆมาให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆไปก่อนนะคะบ๊ายบาย